มาแล้วว้าใจเย็นใจเย็นเอาเหนื่อยชิบหายกูเหนื่อยแล้วเหนื่อยโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมอะไรครับผมอันนี้เป็นเทคนิคเดี๋ยวนะขอหลอนๆเดี๋ยวแคสทำไมไม่ใช่วินิเวลอ๋อต้องหลอนๆนะเกมจะมาเริ่มเล่นใหม่นะฮะทำไมก็เราทำอะไรไว้อะเริ่มเล่นใหม่เลยเหรอมาเปล่าข้ามไปตรงคาซีนอ๋อที่มันมันพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเราเป็นตำรวจใช่ไหมครับคุณหนึ่งเราเป็นตำรวจแล้วมันก็โดนโจรขึ้นบ้านใช่ไหมโจรฆ่าลูกเมียมันแต่เราไปไม่ทันมันก็เลยระวัดให้เลยนะมาต่อก็อะไรนะก็เนี่ยเราก็เริ่มใหม่จริงๆนั่นแหละเลยรีบไปรับโทรศัพท์ซะไม่อันนี้คนหารหัสก่อนอยู่ตรงไอ้หมีใช่ไหมก็รู้แล้วรหัสแล้วก็ใส่ก็นั่นแหละไปรับโทรศัพท์รหัสก็คือ2266รหัสง่ายจังวะ2266อ่ะจำได้ใช่ปะเสร็จแล้วมันจะมีอะไรออกมาเว้ยเราต้องก้มหน้าไว้เป็นไงไม่เห็นแล้วโอ้โหคือตัวอะไรวะมันคือไอตัวขาวๆนั่นไงไอตัวขาวๆนะทีนี้ไหนได้ดูอะไรเห็นแล้ววะมันคือใครไอแอมแบทแมนก็คือแบทแมนปล่อยแบทแมนมาเข้าไปสักทีมึงไม่ใส่รหัสอ่ะก็ใส่ไปแล้วไงอ๋อไปโอเคแล้วเราก็ต้องรับโทรศัพท์นะมันลุกไปแล้วไงอ๋อโอเคมันจะมาแล้วข้ามมาแล้วไปเข้าไปปูปาแอบปั๊บเรียบร้อยว่าเราแอบได้นะครับทุกคนนี่เราจะมาทดลองกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดตู้ออกไปแล้วจะเป็นอะไรลองกันเลยเนาะพูดเล่นครับโอเคมันกำลังจะมาแล้วมันจะเดินผ่านหน้าไปนั่นไงผีโง่เอ้ยมันไม่น่าใช่ผีมันเป็นหุ่นยนต์นี่หว่าแป๊บนึงไปขอมีปัญหาแป๊บนึงขอหยุดก่อนนะครับโอเคครับแล้วกลับมาแล้วเนาะตอนนี้คำใบ้ก็คือค้นหาคีย์การ์ดในห้องล็อกเกอร์เพื่อประตูที่มีไฟสีน้ำเงินว้าวประตูที่มีไฟสีน้ำเงินนี่ครับเฮ้ยมันมาไปดิแอบเฮ้ยมันไม่เห็นมันโง่จังวะมันคือโทรศัพท์ไงในโทรศัพท์มันจะโง่มันหายไปแล้วในโทรศัพท์มันจะโง่นะครับทุกคนเราต้องเล่นในคอมนะฮะวิ่งเลยตูดเฮ้ยเข้าผิดห้องหรือเปล่าจ้าหนูแล้วมันเดินผ่านไปก่อนเอามาแล้วคุณกินได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินครับแจ๊ะไม่ใช่แจ๊ะเห็นได้เสียงมันคือกันนะฮะจะปะตี้ผ่านหน้าไปผ่านหน้านะฮะผ่านหน้าเสียงมันเริ่มหายไปแล้วนะฮะ
เคไปแล้ว ว้าวไปแล้ว ต้องค่อยๆเดิน ว้าว โอเคแล้วเก็บคีย์ Looks การ์ดได้ like แล้ว it ค is รับผม the key card for some door. เหม็นไหมฮะเหม็นไหม ทำไมครับ ขี้การ์ด วาลาชี่เฮ้ มึงจะเข้าตู้ทำไม เข้าได้แล้วเว้ยโอเคครับ ฮัลโหล โอเคได้แล้วเปิดเลยแล้วกัน Well, now it seems the whole building is lit. นี่ไงตัวแมว โอ้แมวไหน ทำปีนขึ้นท่อไปแล้ว Sick bastard! A giant cat! Hey, What Leo, else jump. can you think of? เอ้ยเดี๋ยวมัน Should avoid the เดี๋ยวมันมาห้องเราเดี๋ยวมันมาห้องเรา ventilation tubes. The tablet battery is empty. And remember, there was a charger in Ben's room. แอบก็บอกให้ไปที่ห้องของเบนครับผม ๆเราจะรู้ได้ไงว่าแมวมาตอนไหนครับ มันจะมีเสียงแบบเหมือนกำลังไต่ท่อลงมาครับ อ๋อเราก็ต้องหลบใช่ไหมฮะ โอเคตอนนี้ไม่มีใครได้ยินเราเลยนะฮะดูทางสะดวกไหมโอ้โหโคตรสะดวกเดี๋ยว เดิน ตัวอะไรมา นกคูก พวกอยู่ได้มา ปิดไฟดิ โอเคจะวิ่งไปห้องเบนกัน อะไร นะ มันดังแจ๊ะวะ เดี๋ยวมันเดินไง ยนต์มันเอากันละ เดินมาเราวิ่งมาห้องเบนแล้วนะ1 2 3ไปแล้ว ตอนมา มาแล้วเฮ้ยมาแล้วตาย ตายเลยงั้น เอาใหม่ ทำไมรอบนี้มันไม่ตกใจเลย The tablet battery is empty. And remember, there was a Meow. charger in Ben's room. แมวเหรอเมื่อกี้ ใช่ ไม่เห็นท่านเห็น เมื่อกี้แมว วิ่งไปใหม่วิ่งไป เดี๋ยวก่อนมันแมวมันอยู่บนท่ออยู่เลย แอบดิหันหน้าไปข้างหลังไม่ได้ไง ไม่ได้เราต้องเข้า B1 ไปก่อนนะ มันดูท่อแอร์ไม่ได้ไง ไม่ได้ ไม่ใช่แฟนในเอฟเฟดี้ อ๋อมันดูท่อแอร์ไม่ได้นะฮะ โอเคตอนนี้ไม่มีเสียงแล้ว1 2 ดูดไปเลยดูดไปเลย ไปแล้ว อ๋อ ไปแล้ว เออ มันวิ่งมาแล้ว นี่ครับเรากำลังสายจู แอบ โอ้โหกระดุม แอบไม่ทัน มันไม่ทันจริง The tablet battery is empty. And remember, there was a charger in Ben's room. ต้องแอบไอ้แมวอีกแล้ว ๆดูสิว่า โอ้โห ไอ้แมวเนี่ยจะตามเราได้หรือเปล่า ไหนดูทางดิทางโล่งไหมทางสะดวกไม่สะดวกละเสียงมันใกล้มาก ไอ้หมีผ่านไปไหนแล้ววะ ไอ้หมีมันอยู่ไหนเนี่ย เดิน เสียงมันใกล้มากเลยนะไอ้หมีอะเสียงไอ้หมีมันอยู่ใกล้มากนะ ไอ้หมีมันวิ่งตามเราไม่ทันหรอกมันโง่ ตาเราจะแอบไม่ทันนะ อ๋อ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว ไม่ทันอีกแล้วอะไรวะ มันชอบมาเร็วจังวะ ปิดไฟดิ เดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อก็มันเดินเข้าทางเราไปแล้วอ่ะมันเสือก มันออกใช่ไหม มันเสือกไปห้องนั้นอีกดูเอาแบตหมดชิบหาย เอาแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้แบบโปรไปแล้ว เฮ้ยไอ้แมวอยู่บนท่อ แอบโอ้เจ้าแมวลงมาสิมาทักทายกันหน่อยฮัลโหลมาทักทายกันหน่อยสิเพื่อนอุ้ย โอเคมันไม่อยู่แล้วเฮ้ยใจเย็น ตายไหม ยังจุกผมดูเร็วไปแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวหนีได้แล้วเว้ย สวยไม่สวย โหด อัดตูดมันทีนึง
โอเค จะมาแอบใต้นี้ก่อนนะฮะ ครับผม อยู่ห้องใครอ่ะเนี่ย อยู่ห้องเราเอง อ้าว โอเคครับ แล้วมันให้ไปห้องใครอะ ห้องของเบนครับ คือห้องนี้ ใครอะใช่คนที่ชอบโดนแกล้งครับ The Mấy chai. picklocks from the evidence อันนี้ storage คือภาร could กิจ solve ที่ the ยากที่ problem. สุดครับผม I think I'm starting to understand where these Con giant hả? toys came from. ชุดสะเดาะกุญแจในห้องเก็บของ They เล็ก were เก็บหลัก evidence ฐาน in one of the cases. That explains a lot. แล้วคุณรู้ไหมเราห้องเก็บฐานหลักฐานอยู่ไหนคุณเกณฑ์ ฮะ รู้ไหมว่าคนไอ้นั่นห้องเก็บหลักฐานอยู่ไหน อยู่ไหนครับ เราอยู่จุดนี้ใช่ไหมฮะ จุดแดงๆตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ห้องเก็บหลักฐานมันอยู่นู่นข้างบนนู่นนะ โอ้โห ไปวิ่งนิดเดียว แล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลย เรามีไฟฉาย โอเคครับเราจะไป สามารถทุบพวกหุ่นยนต์ได้แต่ไอตัวละครมันก็ไม่ยอมทุบมัน เราจะ โง่ ไปทีละสเต็ปนะฮะ 1 2 3ไปแล้วว้าใจเย็นใจเย็นเอาเหนื่อยชิบหายกูเหนื่อย เอ้าตายนะครับผมทุกคนรอบใหม่แล้ว เอาแค่นี้กันไหม รอบที่ เอ้ยต่อได้นะเว้ย 4รอบที่ 4ครับผม Tablet battery Oh. is empty. โอ้โห Remember, there was a charger in มัน Ben's เซฟตรงนี้เลยเว้ย ไปกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันเซฟตรงนี้เลยอะ ไปครับ วิ่งต่อครับ มันเซฟตรงนี้เลยนะเว้ยตรงที่มันเพิ่งเปิดไฟอ่ะ เออ โอ้โห วิ่งไปเลย ก่อนที่มันจะมา 1 2 3ไปมันอยู่หน้าประตู เมื่อกี้มันคุ้น The tablet battery is empty. Remember, there was a charger in Ben's room. ๆใช่ปะวะนี่คือ แล้วมันไม่อยู่แล้ว ไปเลย 1 2เดี๋ยวตีนใคร อ้าว 1 2 3 อุ้ยมาแล้ว หนีดิเอา หนีได้แล้ว ไหน หนีได้แล้ว Lock เดี๋ยว is broken. ขอหาที่แอบก่อน The picklocks from the evidence storage could solve the problem. บ่นอะไรเรา I think I'm starting to understand where these ทำไม giant มันตัว toys ละคร came เรามัน from. ไม่เงียบวะ แค่นี้ก่อนไหม เงียบบอก They Này were cả đó. evidence from one of the cases. That explains a lot. โอเคกินแค่นี้ละแค่นี้กัน ฮะ แค่นี้กันดีกว่า เออ บอกอะไรมั่ง มันยากมากฮะ บอกอะไรมั่ง อ๋อ ก็แล้วก็ เดี๋ยว เราก็จะมีคอลแลบกับช่องอื่นนะฮะ มันชื่อช่องว่าอะไรนะ Kid and Rick Channel อ๋อ ใช่ครับผม เราก็จะไปดูกันนะฮะ ซึ่งผมไม่บอกแล้วฮะว่าเราทำอะไร เพราะว่าผมอายฮะ แล้วก็ เดี๋ยววันเสาร์ เราจะอัดคลิปตอนวันเสาร์ แต่ไม่รู้จะลงวันไหนนะฮะ เราจะเล่นมินิโวต่อ แล้วก็อีกเกมหนึ่ง เราจะไม่บอกว่าเป็นเกมอะไรนะฮะ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Tell me